าวเอเชียทุกท่านด้วยนะครับอยากจะมีความสุขแล้วอยากจะมันอย่างนี้มันต้องมาที่เวิร์คิวแล้วต้องไปทัวร์กับพวกเราที่กาอยากไปอย่างนี้ต้องมาที่เวิร์คิวอยากไปเที่ยวอย่างนี้ต้องไปที่กาทำอย่างไรครับง่ายนิดเดียวเพียงแค่เดินทางเข้ามาสู่บริษัทเวิร์คิวอยากหนีทุกท่านนะครับความสุขเป็นจริงได้ที่เวิร์คิวอยากตำแหน่งต้องมาที่เวิร์คิวอยากสนุกต้องไปที่เวิร์คิวทุกอย่างเป็นจริงได้ที่เวิร์คิวพบกันที่กระบี่นะครับครับใช่เมื่อคิวบินลัดฟ้าพาเที่ยวกระบี่กันแล้วเจอกันที่กระบี่กันอยากชวนทุกท่านนะครับไปท่องเที่ยวทริปกระบี่อันดามันกับพวกเรานะครับไปที่ไหนไม่สนใจจะกลับไปกับครอบครัวเวิร์คิวนะครับเวิร์คิวทัวร์คัสทัวร์และพบกันที่ทริปกระบี่นะครับขอบคุณมากครับสนุกแน่นอนครับ